เคยรู้สึกว่าพักแค่ไหนก็ไม่หายเหนื่อยไหมคะช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมากิฟเป็นแบบนั้นเลยรู้สึกว่าพักเท่าไหร่ก็ไม่หายเหนื่อยทำหลายงานติดกันเดินทางหลายทริปติดกันจนรู้สึกว่าชักจะไม่ไหวแล้วต้องหาทางแก้แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวของกิฟนะคะถ้าใครมีปัญหาสุขภาพถ้าใครมีอาการเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยก็ควรจะไปพบแพทย์นะระหว่างที่ดูคลิปถ้าเกิดว่าใครชอบเพลงเนี่ยทุกเพลงมาจากเว็บ Epidemic Sound นะคะแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังมีช่วงเวลาว่างสั้นๆที่กิฟมีโอกาสได้ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงรู้สึกเหนื่อยสาเหตุมันคืออะไรแล้วเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงได้บ้างเพราะว่ามันก็ค่อนข้างกระทบกับชีวิตกิฟพอสมควรเลยอยู่มาวันนึงระหว่างที่กิฟกำลังถ่ายโซเชียลอะไรไปเรื่อยกิฟก็ไปเจอไอเดียนึงค่ะปกติเราก็จะมองว่ามีพักใจพักกาย2 อย่างใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่กิฟเจอก็คือการพักผ่อนมีทั้งหมด7 ประเภทค่ะไอเดียเนี่ยมาจากดร.ซอนดรา ดัลตัน สมิธเป็นแพทย์แล้วก็เป็นนักเขียนเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างมี physical rest การพักร่างกาย mental rest การพักสมอง emotional rest การพักอารมณ์ sensory rest การพักประสาทสัมผัส social rest การพักทางสังคม creative rest พักความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ spiritual rest การพักจิตวิญญาณด้วยความสงสัยกิฟก็เลยหาควิสทำว่าเราเหนื่อยแบบไหนกันแน่นะถ้ามีเวลาเพิ่มขึ้นระหว่างทำงานกับนอนฉันจะเลือกนอนแน่นอนอยู่แล้วฉันมักจะรู้สึกเหนื่อยหลังจบวันแต่ว่าก็นอนไม่หลับอยู่ดีใช่เลยฉันมักจะปวดกล้ามเนื้อปวดตัวแล้วก็ปวดคออยู่ทุกวันฉันมักจะใจลอยเวลาที่ฉันพยายามจะมีสมาธิถ้าเวลาทำงานก็ไม่ค่อยนะฉันมักจะรู้สึกอึดอัดหรือหงุดหงิดเวลาที่มีคนมาเพิ่มงานให้ฉัน ควิสเนี่ยกิ๊บทำตอนหลังกลับมาจากจีนไม่นานค่ะข้อไหนที่มากกว่า35เนี่ยก็คือชีวิตได้รับผลกระทบในทางลบและก็คือต้องพักอย่างด่วนถ้าคะแนนอยู่ที่ 26-35 ก็คือเราเริ่มรู้สึกถึงเอฟเฟกต์ของมันแหละผลก็คือคะแนนในทุกหมวดของกิ๊บนั้น30 อัพหมดเลยบอกแล้วว่ามันรู้สึกเหนื่อยจริงๆอันที่หนักสุดเนี่ยเห็นจะเป็น emotional rest กับsensory rest เหนื่อยทางอารมณ์แล้วก็เหนื่อยทางประสาทสัมผัสรู้แล้วว่าเหนื่อยอะไรแล้วยังไงต่อวันนี้เสียงแหบเฉยเลย physical rest หรือว่าการพักกายที่กิ๊บเห็นเนี่ยก็คือ physical rest จะมี2แบบมี active กับแบบ passive กรณีแรกสมมติว่าเราเป็นคนใช้ร่างกายเยอะใช้ร่างกายหนักออกกำลังกายหนักวิ่งมาราธอนวิ่งอัลต้าอะไรเงี้ยการพักผ่อนทางร่างกายสำหรับคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นการอยู่เฉยๆในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าชีวิตประจำวันของเรานั่งหน้าคอมเป็นส่วนใหญ่นั่งหน้าคอมทั้งวันนั่งนอนอะไรเงี้ยการพักร่างกายสำหรับคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นการยืดเส้นยืดสายการออกกำลังกายเบาๆหรือว่าการออกไปเดินเล่นรวมไปถึงเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเรื่องการดื่มน้ำให้พออะไรเบสิกพวกนั้นที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว mental rest การพักสมองถ้าเราทำงานที่สมองต้องประมวลผลเยอะต้องคอยตัดสินใจเรื่องต่างๆต้องคอยแก้ปัญหาเรื่องต่างๆมันเหนื่อยอะนะทุกคนน่าจริงไม่ต้องอธิบายทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วดังนั้นการพักเบรกสั้นๆระหว่างวันการได้ทำงานดีเรกหรือว่าการนั่งสมาธิช่วยได้เรื่องนั่งสมาธิเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันต่อเพราะว่ากิฟลองมาแล้วมาที่ส่วนที่กิฟอาการหนักกันหน่อยก็คือเรื่องอารมณ์ emotional restจริงๆกิฟไม่แปลกใจเลยที่หมวดนี้ของกิฟมันอาการหนักเพราะว่าจริงๆด้วยเนเจอร์ตั้งแต่เด็กจนโตกิฟก็เป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟอยู่แล้วกิฟมองว่าไอ้ความเซนซิทีฟเนี่ยมันเป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของกิฟจุดอ่อนก็คืออารมณ์มันจะแกว่งง่ายมีอะไรมากระทบนิดเดียวมันก็จะแบบสั่นไหวอะเรียกว่าอะไรมันไม่นิ่งเท่าคนอื่นมั้งมันอาจจะส่วนเรื่องเซนซอรี่หรือว่าความเหนื่อยทางประสาทสัมผัสเนี่ยกิฟคิดว่าเหตุผลใหญ่ๆเลยน่าจะเป็นเพราะกิฟก็ติดโซเชียลกิฟไม่ค่อยอัพสเตตัสกิฟไม่ได้อัพคลิปบ่อยไม่ได้อัพอะไรมากมายแต่ว่ากิฟส่องทุกวันกิฟเคยเจอประโยคนึงที่คนเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเนี่ยว่าคนยุคเราเนี่ยรับรู้ข้อมูลภายใน1 สัปดาห์อาจจะมากกว่าบรรพบุรุษเรารับรู้ข้อมูลตลอดชีวิตของเขาเลยด้วยซ้ำซึ่งมันเยอะมากนะแล้วกิฟไม่คิดว่าสมองของเรามันจะวิวัฒนาการทันกับอะไรพวกนี้มันจะสมองพังสมองล้าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
อย่างเรื่องอารมณ์เนี่ยวิธีที่กิฟใช้มาแต่ไหนแต่ไรก็คือการเขียน journal หรือว่าการเขียนระบายออกมาเพราะเวลามันอยู่ในสมองมันก็จะแบบมันยุ่งเหยิงเนี่ยมันจับต้องไม่ได้แต่พอเราเขียนออกมามันก็จะรู้สึกจับต้องได้มากขึ้นพอเราเห็นว่าอ๋อที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะอารมณ์เราเป็นอย่างนี้นะเรารู้สึกแบบนี้นะพอเราสามารถแปะป้ายให้มันได้ความรู้สึกมันก็จะเบาลงแล้วไม่นานมานี้กิฟก็เพิ่งลองฝึกนั่งสมาธิกิฟมีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาเคยแนะนำสารคดีไหมหรือรายการ Headspace ที่อยู่ใน Netflix ชื่อรายการเต็มๆว่า Headspace Guide to Meditation กิฟก็จะนอนหลับตาบนโซฟาแล้วก็ฟังเสียงคุณแอนดี้เขาบรรยายไปเรื่อยๆตอนแรกกิฟก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเวิร์กจริงๆหรอแต่ว่าพอหลังทำเสร็จแค่ครั้งแรกเลยนะคือรู้สึกดีมากรู้สึกดีมากๆแบบมันนิ่งขึ้นมันสงบแบบลุงนี่ทำตั้งนานแล้วอะตอนนี้กิฟก็เลยพยายามจะนั่งสมาธิทุกวันก่อนนอนไม่ได้ทำได้ดีทุกวันบางวันก็ไม่มีสมาธิเลยแบบจิตใจมันวอกแวกตลอดแต่ว่ารวมๆกิฟรู้สึกว่ามันช่วยให้อารมณ์มันนิ่งขึ้นมีอยู่เอพิโซดหนึ่งที่กิฟชอบมากมันชื่อว่า How to Fall in Love with Life Again วิธีตกหลุมรักชีวิตอีกครั้งหนึ่งคุณแอนนี่เขาก็บอกว่าให้หลับตาแล้วก็ลองนึกภาพถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกมีความสุขช่วงเวลาที่เรารู้สึกสงบแล้วเขาก็เล่าเรื่องผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เขามีทุกอย่างและมีครอบครัวที่ดีมีฐานะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขานึกถึงคือการชงกาแฟในตอนเช้าค่ะแล้วเขาก็รู้สึกผิดว่าชีวิตเขามีอะไรตั้งมากมายทำไมเขาถึงนึกถึงแค่การชงกาแฟตอนเช้ากิฟก็เลยลองทำตามแบบที่ไม่พยายามเค้นภาพที่กิฟเห็นคือการดูแลต้นไม้ในห้องนี่แหละอีกอย่างกิฟพบว่ามันช่วยเรื่อง sensory rest หรือว่าช่วยพักประสาทสัมผัสของกิฟเนี่ยก็คือการเปิดเพลงสบายๆคลอระหว่างใช้ชีวิตในห้องหลายๆคนน่าจะพอรู้แล้วว่า Epidemic Sound เป็นเว็บไซต์เพลงแล้วก็ Sound Effects แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่า Epidemic Sound ก็มีแอปในมือถือด้วยกิฟก็ใช้แอป Epidemic Sound เหมือนกับแอปสตรีมมิ่งเพลงทั่วไปเลยค่ะอันนี้คือยิงทีเดียวได้นก2ตัวเพลงเขาคุณภาพดีมากอย่างแรกอย่างที่2ก็คือถ้ากิฟเจอเพลงไหนที่กิฟชอบเนี่ยกิฟก็สามารถกดเซฟไว้ได้เลยเพื่อที่ว่าวันหนึ่งกิฟจะเอาเพลงนั้นมาใช้ในคลิปของตัวเองกิฟก็จะเข้าไปที่หน้า Search แล้วก็ไปที่ Mood ซึ่งก็จะมีมากมายมี Angry Chasing Epic Fear Funny Happy กิฟจะเลือก Relaxing เป็นส่วนใหญ่อันนี้อีก Mood นึงที่กิฟชอบใช้เหมือนกันชื่อ Laid Back ใครที่ชอบ Sound Effects แบบ Vintage หน่อยเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตคลังเสียงของเขาค่ะตอนนี้คือมีเยอะมากพวกเสียงกล้องฟรีประเภทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมีเพียบเลยอย่างเวลาทำกราฟิกพวกนี้กิฟก็เอาเสียงโปรเจคเตอร์มาใส่เป็นแบ็คกราวด์บางๆแล้วก็ใส่เสียงคลิกเวลาตัวหนังสือมันขึ้นมันก็ทำให้คลิปดูมีสไตล์ขึ้นอีกเยอะเลยใครสนใจสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะจะได้ทดลองใช้ฟรี7 วันอันต่อไปที่ชาว Creative น่าจะต้องการกันอยู่เนื่องๆก็คือ Creative Rest การพักสมองในส่วนความคิดสร้างสรรค์คนที่ทำอาชีพ Creative เนี่ยมันต้องเค้นสมองเพื่อปั๊มงานปั๊มไอเดียต้องผลิตคอนเทนต์มันเหนื่อยอยู่นะเดี๋ยวนี้พอมันมีโซเชียลแล้วอะไม่ว่าอะไรมันก็กลายเป็นคอนเทนต์ไปหมดเลยรวมถึงงานอดิเรกของเราด้วยดังนั้นกิเลยมองว่าถ้าเราสามารถหางานอดิเรกที่ไม่ต้องมีผู้ชมได้งานอดิเรกที่เราทำแค่เพราะว่าเราสนุกของเราคนเดียวไม่ต้องไปโชว์ใครก็น่าจะดีเหมือนกันพูดแล้วมันก็เหมือนคลิปที่เคยทำคลิปนี้เหมือนกันเนาะอย่างส่วนตัวกิฟเนี่ยนอกจากดูแลต้นไม้อีกงานอดิเรกที่กิฟชอบก็คือการจัดห้องไม่ใช่ว่าจัดห้องแบบเก็บของให้สะอาดนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าเอาพร็อพเอาของที่มีในห้องมาจัดให้สวยจัดแบบย้ายไปย้ายมาลองเอาหนังสือมองตรงนี้ลองเอาไฟมองตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ยเรียกว่างานอดิเรกได้ไหมนะแต่กิฟชอบทำมากเลยอันต่อไปก็คือ social race กิฟไม่แน่ใจว่าชาว extrovert เขายังไงกันแต่ว่าชาว introvert เรารู้กันดีมันไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเข้าสังคมนะแค่ว่าเราต้องมีเวลาได้ชาร์จแบตตอนที่ไปทริปจีนกิฟก็อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคนอื่นตลอด24 ชั่วโมงถ้าไม่อยู่กับเพื่อนก็อยู่กับคนม้าตอนไปทริปบาหลีกับโซนี่ก็คือต้องเจอคนมากมายเจอคนเป็นร้อยถึงแม้กิฟจะไม่ค่อยได้คุยกับใครก็เถอะแต่มันก็คือต้องเจอคนไงมันก็ทำให้รู้สึกแบตหมดอยู่ดีช่วงกลับมาจากจีนใหม่ๆเนี่ยคือมีแต่คนชวนไปนู่นชวนไปนี่ชวนไปนั่นเต็มไปหมดเลยชวนไปอีเวนต์ชวนมานัดเจอกันอะไรเงี้ยเมื่อก่อนกิ๊กก็เป็นคนไม่ค่อยปฏิเสธนะหมายถึงว่าไม่ชอบปฏิเสธคนไม่ชอบเซโนแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องปกป้องพลังงานของตัวเองเหมือนกันสุดท้ายก็คือการพักผ่อนทางจิตวิญญาณการได้รู้สึก
เชื่อมโยงกับเป้าหมายของชีวิตการนั่งสมาธิความสงบในจิตใจการทบทวนตัวเองการได้อยู่กับธรรมชาติการได้เป็นส่วนหนึ่งของคอมมูนิตี้คอนเซปต์ของความสปิริชวลเนี่ยกิฟอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่กิฟคิดว่าถ้าเราสามารถพักผ่อนในโหมดอื่นๆได้ดีเนี่ยส่วนนี้มันก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งที่กิฟว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับกิฟก็คือการอนุญาตให้ตัวเองพักอนุญาตให้ตัวเองเหนื่อยเพราะทุกครั้งที่กิฟรู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกงอแงหรือกำลังพักอยู่อะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกผิดว่าเวลานี้เราควรจะต้องทำงานอยู่หรือเปล่าหรือไม่ก็รู้สึกผิดว่าเราไม่ควรจะเหนื่อยสิเราควรจะดีใจที่ตอนนี้เรายังมีงานทำอยู่คนอื่นก็ยังทำได้เลยทำไมเราถึงทำไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองพักบ้างมันไม่เป็นไรหรอกค่ะการพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบที่เรามีต่องานเหมือนกันส่วนเรื่องความกังวลเรื่องความเครียดว่าแบบงานมันจะออกมาไม่ดีงานมันจะไม่เสร็จหรืออะไรประมาณเนี้ยที่ผ่านมาเราก็เจออะไรมาตั้งเยอะเรายังผ่านมาได้เลยอะไรจะเกิดขึ้นเราก็น่าจะผ่านไปได้เหมือนกันแหละวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์ประมาณนี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รู้มีใครรอดูคลิปเดินป่าจีนอยู่ไหมกิ๊จะบอกว่ามันรุงรังมากเลยมันแบบว่า กิ๊ไม่รู้เลยว่าจะตัดออกมายังไงเดี๋ยวต้องขอลองก่อนนะ